ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Welcome back to my channel นะคะ คลิปนี้บิมตั้งใจมาทำเป็นเมคอัพวิดีโอเพราะว่าบิมเพิ่งไปเกาหลีมาแล้วบิมก็ได้ไปเรียนแต่งหน้ากับช่างที่แต่งหน้าให้วอนยอง คือได้ทริคแล้วก็เทคนิคใหม่ๆมาเยอะมาก เลยตั้งใจมาแชร์ทริคแล้วก็เคล็ดลับกับทุกคนในคลิปนี้นะคะลุคนี้ก็จะเป็นการแต่งหน้าสไตล์เกาหลีแบบผิวฉ่ำโกลว์นะคะโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าสเต็ปแรกนะคะบิมจะขอกันคิ้วก่อนเพราะว่าไม่ได้กันคิ้วมานานมากการกันคิ้วจะทำให้หน้าเราละมุนขึ้นได้ด้วยนะสเต็ปต่อไปบิมจะใช้สเปรย์เซรั่มจากดัลบานะคะคือจริงๆบิมเคยรีวิวตัวนี้ไปใน TikTok แล้วคือบิมชอบมากเขาคือ White Truffle First Spray Serum นะคะคือสเต็ปการเพรสผิวเนี่ยขาดตัวนี้ไม่ได้เลยตัวเซรั่มเขาจะมี2เลเยอร์นะคะชั้นแรกจะเป็นออยล์ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นแล้วก็ทำให้ผิวฉ่ำโกลว์ส่วนอีกชั้นหนึ่งจะเป็นเซรั่มเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยลดริ้วรอยด้วยพอบีมฉีดทุกคนจะเห็นเลยว่าผิวบีมฉ่ำโกลว์ขึ้นระดับหนึ่งเลยจากที่บีมไปเรียนคือกว่าเขาจะเพรสผิวเพื่อที่จะลงฟาวเดชั่นเขามีสเต็ปเยอะมากๆแล้วช่างเขาก็ให้ความสำคัญกับการเตรียมผิวมากบีมจะใช้เฟซเบสของ Bobbi Brown ลงอีกชั้นหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มลงฟาวเดชั่นกันนะคะตัวนี้เขาก็จะช่วยให้เมคอัพติดทนนานขึ้นเหมือนกันต่อไปก็จะมาลงตัวโทนอัพนะคะเพื่อที่จะปรับผิวเราให้สม่ำเสมอกันบีมจะค่อยๆลงนะคะไม่ต้องลงเยอะมากเสร็จปุ๊บก็เอาสเปรย์เซรั่มเนี่ยมาฉีดเข้าที่ฟองน้ำเลยแบบนี้จะช่วยให้เกลี่ยง่ายขึ้นแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยค่ะบีมจะค่อยๆแท็บเข้าไปให้ตัวโทนอัพกับเซรั่มเนี่ยซึมลงผิวเราโอเคต่อมาก็ลงฟาวเดชั่นกันนะคะวันนี้บีมเลือกใช้ของจังแซมุนบีมจะบีบไว้บนหลังมือแล้วก็ใช้แปรงฟาวเดชั่นแบบนี้ป้าย Product ขึ้นมาแล้วค่อยเอาป้ายที่หน้านะคะเทคนิคนี้จะทำให้เราคอนโทรลปริมาณของฟาวเดชั่นหรือว่า Product ที่เราลงบนหน้าได้ง่ายขึ้นตอนบีมไปเรียนคือช่างเขาจะเบามือมากๆแล้วก็ใช้ Product น้อยมากๆแล้วก็จะใช้ฟองน้ำอันเดิมในการเกลี่ยนะคะค่อยๆแท็บลงบนผิวให้ตัวฟาวเดชั่นเนี่ยกลืนลงกับผิวเราถ้าส่วนไหนอยากบิวอัพเพิ่มค่อยลงเพิ่มนะคะบิมลืมให้ดูเลยอันนี้เป็นฟองน้ำที่บิมใช้นะเป็นเมคอัพสปอนจ์ธรรมดาเลยลงเสร็จแล้วงานผิวก็จะได้ประมาณนี้ต่อมาเซตแป้งฝุ่นกันบิมจะเซตแค่แอเรียที่รู้สึกว่ามีโอกาสที่จะแคร็กนะคะนั่นก็คือตรงร่องแก้มเปลือกตาแล้วก็ลงตรงคิ้วด้วยจะทำให้เราเขียนง่ายขึ้นทริคนี้บิมก็เพิ่งเรียนรู้จากช่างเลยมาเขียนคิ้วกันลุคนี้บิมจะใช้แบบฝุ่นนะคะเพราะจะให้ลุคที่ธรรมชาติมากกว่าบิมจะใช้2สีผสมกันนะคะตอนบิมเรียนเนี่ยคือช่างเขาจะให้บิมเติมคิ้วแค่ช่องโหว่ไม่ได้เขียนตามรูปคิ้วใหม่ทั้งหมดนะคะเพราะว่าเขาอยากคงความเป็นธรรมชาติไว้เนื่องจากก่อนหน้านี้เราได้กันคิ้วมาแล้วบิมก็จะเน้นเติมแค่ช่วงบริเวณหางคิ้วเสร็จปุ๊บก็มาปัดมาสคาร่าคิ้วกันปัดแค่บางๆพอนะคะต่อมาก็มาลงอายไพรเมอร์นะคะบีมจะป้ายที่หลังมือแล้วเอานิ้วหยิบ Product ขึ้นมาแล้วก็มาแท็บบนเปลือกตาเราจะได้ไม่เป็นการลง Product ที่มากเกินไปสเต็ปการลงอายแชโดว์นะคะจริงๆคือง่ายมากบีมจะใช้2สีผสมกันแล้วก็ทาลงไปทั่วเปลือกตาเลยตอนทาเสร็จเนี่ยพยายามลืมตาแล้วก็เบลนด์อีกรอบหนึ่งนะคะระหว่างที่บิมเรียนช่างแต่งหน้าเขาจะบอกตลอดว่าให้ลืมตาเพราะเราจะได้เห็นฟินิชลุคหรือว่าภาพรวมจริงๆตอนที่เราลืมตาไว้ต่อไปก็จะใช้สีน้ำตาลมาวาดตรงชิดโคนขนตาเลยเพื่อเพิ่มเลเยอร์ให้ตาเราบิมก็จะเอาแปรงพุ่มใหญ่ๆมาเบลนด์ทุกอย่างเข้ากันในส่วนของอายไลเนอร์วันนี้เราจะใช้เป็นแบบเจลอันนี้ดีมากทุกคนบิมใช้สีเบอร์02นะคะเป็นสีน้ำตาลจะวาดเฉพาะอินไลเนอร์ก่อนพยายามให้ชิดโคนขนตามากที่สุดทำเหมือนกันทั้ง2ข้างเลยเสร็จปุ๊บค่อยมาวิงหางออกมาระหว่างที่วาดอายไลเนอร์คือให้ลืมตาตลอดนะคะลุคนี้บิมจะวาดเป็นเส้นตรงคล้ายๆเลข1ออกมาไม่วิงขึ้นหรือว่าทำให้ตกลงมากเกินไปแล้วค่อยมาวาดเส้นอายไลเนอร์ให้มาคอนเนคกับหัวตาของเราแล้วก็ใช้สีน้ำตาลที่เข้มที่สุดในพาเลตใช้แปรงหัวตัดแบบนี้เขียนย้ำเข้าไปตรงเส้นอายไลเนอร์ของเราบิมจะใช้วิธีการแท็บเข้าไปนะคะไม่ขีดเป็นเส้นตรงนะเพราะจะทำให้อายไลเนอร์เลอะได้การแท็บจะเหมือนการเซตอายไลเนอร์เข้าไปในตัวด้วยแล้วก็จะมาดัดขนตากันค่ะบีมเพิ่งได้ที่ดัดขนตาอันใหม่มาทุกคนก็คือจะเป็นอันเล็กแบบนี้คือเขาจะเข้าไปในซอกตรงหัวตากับหางตาของเราได้ดีขึ้นทำให้การดัดขนตาของบีมง่ายขึ้นเยอะแล้วก็จะเลือกติดขนตาที่เป็นช่อๆแบบนี้นะคะบีมจะใช้กับแหนบจับขนตาแบบนี้เลยค่อยๆติดทีละข้าง
แล้วก็จะใช้หวีตรงปลายแหนบเนี่ยหวีให้ขนตาเข้าที่มากขึ้นโอเคมาปัดมาสคาร่ากันต่อบิมจะเน้นแค่ช่วงตรงที่ขนตาเราหายไปนั่นก็คือตรงหัวตากับหางตานะคะจะไม่ปัดทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวจะหนาเกินไปต่อมาก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มมาวาดเส้นข้างล่างตาของเราให้วิ่งออกแบบนี้แล้วเหลือช่องว่างระหว่างอายไลเนอร์กับเส้นที่เรากำลังจะวาดจะทำให้ตาดูโตมากขึ้นแล้วก็ใช้สีสว่างมาเขียนตรงดอลลี่อายจะไม่ใช้สีขาวไปเลยนะคะเพราะอาจทำให้ดูใต้ตาเราลอยได้บิมเลยเลือกเป็นสีชมพูแบบนี้เขาจะมีชิมเมอร์นิดหน่อยช่วยทำให้ตาเราป๊อปขึ้นวาดไปเลยตั้งแต่หัวตาถึงกลางตาแล้วก็ใช้สีน้ำตาลอันเดิมมาวาดถุงใต้ตานะคะวาดบางๆพอเป็นเงาพอนะทุกคนให้ดูความแตกต่างระหว่างสองข้างโอเคมาทำอีกข้างหนึ่งกันแล้วบิมก็จะใช้กลิตเตอร์แบบนี้มาเพิ่มให้ลุคเราดูมีอะไรมากขึ้นวิธีลงก็จะเอาไว้หลังมือเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยขึ้นมาแล้วค่อยเอามาแถบบนเปลือกตาของเราระหว่างแถบเนี่ยก็คือลืมตาเหมือนกันนะคะส่วนข้างล่างเนี่ยช่างบอกว่าให้บิมหยิบขึ้นมาทีละเม็ดเลยจะเป็นกลิตเตอร์ใหญ่ๆแล้ววางแค่ประมาณ 2-3 เม็ดก็พอสเต็ปต่อไปจะมาลงคอนซีลเลอร์กันใช้แป้งลงรองพื้นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ค่อยๆปาดบีมจะลงแค่ช่วงหน้าแก้มพอแล้วก็ใช้ฟองน้ำอันเดิมเกลี่ยเลยวิธีนี้จะช่วยเก็บดีเทลหรือว่าพวกอายแชโดว์ที่หล่นลงมาตรงหน้าแก้มเราได้ดีขึ้นโอเคมาคอนทัวร์กันค่ะบีมก็จะเก็บกรอบหน้าแล้วก็คอนทัวร์เป็นตัว C แบบนี้อย่าลืมทำช่วงตรงไหล่ผมกับหน้าผากด้วยนะแล้วก็มาคอนทัวร์จมูกกันคือสเต็ปนี้ต้องเบามือมากๆแล้วก็คอนทัวร์ตั้งแต่ตรงหัวคิ้วลงมาเลยแล้วก็จะมาเก็บตรงช่วงปีกจมูกด้วยปัดแก้มวันนี้บิมจะใช้2 สีนะคะใช้สีที่สว่างมาปัดตรงช่วงบริเวณหน้าแก้มก่อนโดยใช้วิธีแท็บลงไปพยายามอย่าให้เลยมาถึงตรงช่วงจมูกนะคะแล้วก็มาใช้สีชมพูนมแบบนี้ใช้แปรงลากค่อยๆลากออกไปจากหน้าวิธีนี้จะทำให้หน้าเราดูมีเลเยอร์มากขึ้นโอเคต่อมาไฮไลท์กันไฮไลท์ก็จะเหมือนปกติเลยบิมก็จะไฮไลท์ตรงช่วงโหนกแก้มหน้าผากสันจมูกแล้วก็ตรงปลายจมูกโอเคมาถึงสเต็ปการทาลิปบีมจะใช้เป็นเนื้อแมตต์แล้วก็เลือกเป็นสีชมพูที่ไม่เข้มมากมาเป็นเบสของปากเราอันนี้บีมใช้กระดาษทิชชู่ซับลิปมันออกก่อนแล้วก็ทาเบสลงไปให้ทั่วปากเลยจะใช้ที่เกลี่ยลิปแบบนี้นะคะที่เป็นหัวแบบเจลเกลี่ยให้เกินขอบปากออกมานิดนึงแล้วก็ทำให้ขอบปากเราฟุ้งๆแล้วก็จะมาใช้ลิปที่เข้มขึ้นมาหน่อยทาช่วงข้างในปากของเรานะคะเน้นแค่ช่วงกลางปากพอนะทุกคนแล้วเราก็จะใช้แปรงอันเดิมมาเบลนด์ให้ทุกอย่างเข้ากันมาตบท้ายด้วยลิปกลอสเพิ่มความฉ่ำวาวให้ลุคนี้กันค่ะบีมจะแท็บแค่ตรงกระจับปากไม่ทาทั้งปากนะถ้าด้านฟินิชลุคของเราก็จะประมาณนี้เลยแล้วบิมก็จะฉีดตัวสเปรย์เซรั่มตัวเดิมเพื่อที่จะฟินิชลุคของเราเป็นการเซตเมคอัพแล้วก็ทำให้ลุคเราดูฉ่ำวาวมากขึ้นจะเห็นเลยว่าผิวบิมโกลว์มากบิมชอบฟินิชลุคที่ตัวเซตติ้งสเปรย์นี้ให้มากเลยอะหลังฉีดคือผิวโกลวี่เล่นแสงแล้วก็ฉ่ำมากคือตัวนี้บิมอยากป้ายยาจริงๆเพราะตอนที่บิมอยู่ที่เกาหลีแล้วบิมเดินเข้าโอลิฟยังเห็นเขาเป็นมิสที่ขายดีอันดับ1เลยด้วยโอเคอันนี้ก็คือ finish look ของเราบิมไปทำผมมาเป็นยังไงบ้างคะชอบกันไหมวันนี้ก็แอบมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆที่บิมได้เรียนมาหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย